สวัสดีจ้าพบกับรายการเอะอะมาแม่ EP 1นะคะกับต้มมะระยัดไส้หมูสับฝีมือเจ๊ต้อยเนาะอันดับแรกเราก็ต้องทำไรควานมะระก่อนนะคะแล้วก็ล้างให้สะอาดเอามาแช่น้ำส้มสายชูแล้วก็อย่าลืมเอาวุ้นเส้นเนี่ยมาแช่น้ำด้วยและนี่ก็คือการตำสามสหายนะคะโดยมีกระเทียมโอ้ยพูดเร็วมากเลยอะไรเนี่ยไปไหนแล้วเนี่ยก็คือเอากระเทียมรากผักชีพริกไทยเมื่อกี้มาตำแล้วก็เอามาหมักหมูนะคะแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดงนะแล้วก็มีน้ำมันหอยมาอีกมีอีกอันนึงก็คือซอสปรุงรสนะคะโอเคใส่เข้ามาให้หมดเลยนะคะจากนั้นก็คลุกให้เข้ากันนะคะชีก็มีความทำมาใส่ถุงมือต่างๆนะคะชีคุณแม่นะคะใส่ถุงมือจะได้น้องๆจะได้บอกว่าดูสุขอนามัยดีนะคะแต่ทำไมคะตอนหั่นวุ้นเส้นไม่ได้ใส่ก็ไม่เป็นไรนะคะถือว่ากินกันเองในบ้านครอบครัวนะคะมีกันอยู่4คนนะคะก็เยอะๆประมาณนี้นะคะจากนั้นค่ะเธอก็เอามะระเนี่ยมาล้างให้สะอาดนะคะน้ำส้มสายชูเมื่อกี้เนาะล้างให้สะอาดแล้วก็เลิกแล้วก็เอามายัดหมูนะคะระหว่างนี้ก็จะมีเสียงชีแม่บ่นมาเป็นพังๆนะคะเพราะว่าชีไม่รู้ว่าฉันจะเก็บเสียงนะคะก็นี่แหละค่ะก็จะมีความยัดหมูเข้าไปในมะระนะคะตบด้วยนะคะถึงแม้ว่าแม่นะคะจะชอบตบมะระเข้าไปนะคะแต่ว่าคุณแม่นะคะไม่เคยทำร้ายร่างกายลูกๆเลยนะคะในบ้านนะคะเพราะว่าคุณแม่ไม่เคยตีนะคะก็เป็นคุณแม่ที่ดีนะคะเล่นมุกด้วยเล่นมุกหนึ่งเสร็จแล้วนะจ๊ะก็คือหมูที่เหลือเราก็ปั้นแล้วก็เอามาใส่ในน้ำแกงของเราอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้ก็คือหัวไชเท้าเอามาเพื่อให้น้ำแกงมันหวานขึ้นนะคะนี่ก็คือสกิลการหั่นของ Master Chef นะคะซึ่งเป็นเชฟที่จะต้องไปขายของต่อนะคะบ้านเป็นตึกแถวก็อย่างนี้แหละเนาะดูความเร็วค่ะนี่ก็คือสูตรน้ำแกงของชีคุณแม่นะคะก็คือมีหัวไชเท้ามีเกลือชมพูนะคะก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องสีชมพูนะคะแล้วก็ซอสปรุงรสเหมือนเดิมนะคะถ้าเกิดว่าโฆษณาอยากจะเข้าก็เข้าได้ตั้งแต่ EP 2เป็นต้นไปเลยเนาะโอเคนะคะน้ำเดือดแล้วนะจ๊ะก็ใส่มะระหมูยัดไส้ของเราเอาเข้าไปนะคะคุณไม่ต้องเรียงหรอกฉันพูดไม่หยุดเลยฉันถามแม่แล้วแม่ก็ไม่ตอบฉันด้วยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่าใส่เข้าไปหมูที่มันเหลือก็ใส่เข้าไปใส่เข้าไปอันนี้กินได้4คนนะจ๊ะกินกันทั้งบ้านเลยนะคะก็ถ้าเกิดว่าไม่อร่อยหรือว่าหน้าตาประหลาดไปนิดก็ ขออภัยด้วยนะจ๊ะก็กินได้ค่ะอร่อยดีค่ะ